ทุกเวลาพี่เบายังคอยห่วงหาเวลาไม่เจอเมื่อถึงเวลาที่พี่เบาลบบานแม่ตัวห่างกันนี่ยังคิดถึงเสมอน้องพี่ทอดเด็ดเลยลูกสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแอมพาแซบครับวันนี้แอมก็มีพี่จุ๋มนะฮะมาทานข้าวเป็นเพื่อนนะฮะแล้วก็พี่ก้อยเหมือนเดิมครับผมมาลงมือเลยหัวกันได้แบบนี้หลายอย่างก็บอกว่ามีอย่างแน่อ่ะมีอ่อมหมูนะฮะแล้วก็ยำหมูยอตำทะเลฮะแล้วก็ลาบหมูผักแก้มมีถั่วมีกระหล่ำนะฮะก็มีใบโหระพากินได้เลยครับอร่อยมากเลยค่ะร้านเดิมนะอันนี้ตำอะไรเนี่ยแซ่บเลยลูกอันนี้ตำยังตำทะเลตำทะเลอันนี้ส่วนผสมค่ะแต่ก็คิดว่าแซ่บเปรี้ยวมากอร่อยมากเลยอันนี้มื้ออะไรเนี่ยมื้อเย็นมื้อเที่ยงรวมมามื้อเย็นคุณคิดว่าจะพูดอะไรคือพี่จุ๋มมาจากชลบุรีนะฮะเมื่อเย็นมากินข้าวกับอะไรคะเลยมากินข้าวด้วยเป็นแขกรับเชิญช่องอะไรนะบอกเขาไปติดตามด้วยจุ๋มเวทีติ๊กต็อกใช่ปะติ๊กต็อกยูทูบด้วยสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะช่วงนี้ทำงานอีเวนต์ค่าตัวไม่ต้องเข้าฟรีอย่างเดียวไม่เหมือนก็อย่างนี้หรอกเธอต้องเป็นตัดหรอกนะไม่ได้ลงเรือรู้คลิปนี้ร้านจิ๋วได้เลยรู้เรื่องว่าจุ๋มทำธุรกิจไปอยู่อ๋อทำการตลาดนะใช่ค่ะทำการตลาดโปรโมทแอปพลิเคชันการตลาดหลายบริษัทค่ะทำออนไลน์ขายของด้วยขายอยู่ในออนไลน์อ่ะเอาง่ายใครที่สนใจนะครับเข้าไปติดตามพี่เขาได้นะครับใน TikTok นะฮะใน YouTube พี่จุ๋มวาไรตี้นะครับแต่ว่าขั้นต้นก็คือคำว่าวาไรตี้อ่ะก็คือซัมเมอร์ปีนะจ๊ะวาไรตี้แต่ว่าซัมเมอร์ปีจะมาปีตามใจเจ้าของช่องเลยเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีความน่ารักสดใสแอบแฝงในนั้นนะใครที่ชอบซัมเมอร์ปีก็ติดตามจุ๋มวาไรตี้ซัมเมอร์ปีใครชอบซัมเมอร์ปีก็วาไรตี้ไงคอนเทนต์วันนี้คือต้องกินหมดด้วยนะไม่ใช่มากินอย่างเดียววาไรตี้คือหลากหลายวาไรตี้คือหลากหลายภาษาอีสานกับซัมเมอร์ปีเด้อ๋อจักแมนบ่แมนบ่จ้ะซัมเมอร์ปีอีกภาษาหนึ่งกับมุ้ยปุ้ยอร่อยเดี๋ยวเอากินมาไว้ทั้งหนาแซ่บมันจะว่างวยตุบล่องลางมาได้เบี้ยอย่างนี้ปกติเราไม่ได้ลดน้ำหนัก2 วันแล้วเนี่ยหมกฮะตอนนี้อยากใส่มือเลยป่ะจ๊ะได้จ้ะชื่อร้านอะไรเผื่อลูกค้าเขาจะตามมากินแซ่บสะดุ้งครับตลาดATเพิ่มสิแซ่บสะดุ้งตรงข้ามกับร้านอะไรตรงข้ามกับร้านเล็บลาล่าฮะแอบพิเศษจะป่าจริงมาทำเล็บค่ะเลยเด็กเขาบอกทำเล็บก็ได้กินข้าวร้านเล็บไปทำผมก็กินข้าวร้านทำผมไปนวดก็กินข้าวร้านด้วยครับคนกินง่ายอยู่ง่ายมากเลยก็รถขายอะไรอร่อยก็หิวเลยมันหลายพวกเหรอปะก็เหมือนเรากินแล้วอัดมันทำให้เราให้ฉีดกล้องไปนึกอะไรพูดมาเลยพี่เรียวไงเพราะเรา connected successfully ใช่
วนี้ไงเมื่อก่อนก็เป็นสิงห์ยาดองอยู่แถวนี้เดี๋ยวนี้เลิกแล้วหรือว่าเมื่อก่อนยังเข้าไม่ถึงยายก้อยเท่าไหร่ยายก้อยก็จะอยู่ฝั่งนู้น ดีแล้วมาไม่ถึงตอนนั้นนะเพราะว่าพี่ก็มาตอนนั้นก็ได้อยู่เหมือนกันใช่ปะ พี่ก็ยังกินยาดองพี่ก็เขาจะเป็นหัวท้ายอยู่หน้าร้านเขาพี่ก็ทำเล็บเสร็จพี่ก็จะออกมาเลยก็จะไม่ได้ต่ออะไรเขาก็จะมีแก๊งของเขาเนาะคุณจะกระโดดเลยเนาะยันเนาะ จะการปิดแล้ว จะถือว่างยาอย่างเห็ดเล็บหลังนี่ใบไซส์ไปไหนเลยเที่ยวแต่มาแก่ จางเห็ดดีเลยเมื่อกี้นี่ แย่จนติดใจไปเลยค่ะเวลาในกระเบื้องประทับใจสำราญนี่ออกมาก่อน กินพอแซ่บจะมุ่งไปหมูของถอดยาย ใช่ไหมชิมก่อนนี่ แซ่บ นี่ก็เป็นน่าจะอร่อยที่สุดในย่านนี้อืม เผ็ดเลือดเผ็ดเลยจิ้มได้นะ แกเพิ่งขายเหรอใช่ไหม ขายแล้ว แกเพิ่งขายปีนี้เมื่อก่อนแกไม่ได้ขายขายเมื่อก่อนแกขายแต่ยาดองอร่อยว่ะเจ๊ลูกชิ้นอร่อยมากเลย คือไปฝากลูกปะ ไม่เป็นไรยอมอร่อยแป้งฮะ ใช่ครับแต่เนื้อแต่ว่าต่อที่บริษัท ปกติทุกคนนั่งขายกินอย่างเงี้ยเหรอนั่งกล้องอย่างเงี้ยเขาจนชินไปแล้ว เขาไม่เจอแอมมาชิน เจ้าของร้านยังไม่ชินใช่ไหม ถึงแล้วเขาถึงแอมมากินลูกเอาละฝากกินก่อนเด้อลูกค้ามาเอาอะไรบ้างกินไปเลย นี่ก็เบอร์หนึ่งด้วย ใช่ กินยำขาเดียว โอเคครับแต่แอมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับโอเคครับ เจอกันใหม่ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะโอเคครับแอมก็กินเหมือนเดิมนะครับพี่เขากลับไปละแล้วจัดต่อเลยนี่ยำยังไม่หมดเลย จัดต่อเลยครับมีอ่อมได้อยู่ที่ในงานจะเปิดให้พี่แจ้ไปที่ไม่ได้ดูตอนนี้ลงหลายเลยตัววันเดินแล้ว แพงตัวเล็กน่ารักมากเลย
เดินไปเมื่อกี้ทำไมไม่เอามา ส่งไปแล้วส่งไปแล้วเราไม่ได้อยู่เนี่ยคือไม่ได้อยู่เวลาเยอะมีแค่มีคนไข้ที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวแล้ววันเดีบอกว่าอะไรเดี๋ยวเราคิดไปกันว่าถ้ามันตกผิดก็ผมตัดตัดแต่ถ้าผิดไม่ผิดไม่เป็นไรถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรก่อนนะถามก่อนถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรใช้ก็ร่างกายได้เลยน่ากลัวเลยนะโดนแล้วโดนตายแล้วจะตำให้ใหม่ไม่เป็นไรไม่ได้เลยขอโทษดี
ร้านเขาเป็นบ้าน ของอาจารย์ ไม่น่าอยู่ที่เดียวคนไทยแล้วก็ชอบไป โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แอมก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แอมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแอมพาเซฟช่อง YouTube และ Facebook Page แอมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ